วันนี้เรามารีวิว Honda CL 500 กันจะไม่รีวิวก็ไม่ได้นะมันผ่านมาแล้ว 10,000 กิโลเมตรใน 10,000 กิโลเมตรนี่น่าจะมีทั้งฤดูร้อนความร้อนของประเทศไทยเนี่ยมันคือมันร้อนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็ฤดูฝนที่แบบโอ้ขี่ตากฝนรองเท้าเรานี่เต็มไปด้วยน้ำไม่เคยแห้งตลอด12 ชั่วโมงที่ขี่กันแล้วก็ฤดูหนาวที่ประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเราไปถึงประเทศนู้นประเทศนี้กันมาหลายประเทศอย่างเช่นจีนที่เราเพิ่งไปมานี่ก็คือน้ำแข็งทั้งคันเลยอะแล้วก็น่าจะสตาร์ทยากเอาเรื่องหรือเปล่านะเทสก่อนหนาวมากติด-8เฮ้ย Honda เราไม่เคยผิดหวังเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะริมทางมีการเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่างซึ่งไม่ได้เป็นที่ตัวรถนะเป็นที่ความขับขี่ที่มันยากกันในน้ำแข็งเองซึ่งแน่นอนเรามากับรถสแคมเบอร์มันก็ต้องมีการที่แบบลุยๆอยู่แล้วคือเอาไปทุกเส้นทางอ่ะจะบอกว่าซื้อรถสแคมเบอร์มาแล้วเอาไปวิ่งทางดำเฉยๆก็คงจะน่าเบื่อนิดนึงคนที่มีเป้าหมายจะซื้อรถสแคมเบอร์แน่นอนว่าน่าจะแบบอยากจะไปได้ทุกเส้นทางแหละคือบางทีเราก็อยากจะเอนดูโรวิบากไปกับเขาเหมือนกันบางทีเราก็อยากวิ่งทางดำทางไกลด้วยมันก็ตอบโจทย์ผมที่สุดเลยในตอนนี้ CL 500นี่คือแบบนึกจะเอาไปไหนก็เอาไปถ้ามาพูดกันว่ารถเนี่ยแต่งอะไรมาบ้างก็แต่งมาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามันก็เป็นเยอะในขณะที่ว่ามีของที่เป็นสำเร็จรูปซื้อใส่ได้ซึ่งแน่นอนว่าของที่ซื้อใส่ใน Honda CL นี่ก็มีตั้งแต่แบบของโรงงานผลิตของ Honda เลยที่ซื้อจากทางศูนย์ Honda ได้แล้วก็แยกจากที่อื่นที่ทำเป็นตรงรุ่นของ CL ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นชิ้นๆอีกทีหนึ่งว่ามีจุดไหนบ้างเพราะก็ติดหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะย้อนกลับมาพูดเรื่องความคุ้มค่าหรือความทนของรถคันนี้นี่ขี่กันจริงๆเราว่าเรายังไม่เคยเจอรถคันนี้งอแงเลยซึ่งเราขี่กันมาไกลมากนานมากไม่พักอะไรก็ยังโอเคอยู่ใน 10,000 โลเราว่าเราเล่าได้แล้วอาจจะมีแบบเราต้องตกหลุมอะไรแรงๆหลายๆครั้งนะเราก็คิดว่าโอ้เฮ้ยแบบนี้รถต้องเป็นอะไรต้องดับต้องแย่แน่เพราะบางทีเราเจอหลุมแบบแอ่งกระทะในประเทศลาวที่แบบขี่กันมาเพลินๆเร็วหน่อยแล้วก็เจอหลุมอยู่ข้างหน้าแบบอยู่ดีๆก็ถึงเลยก็ตุ้มเยบๆไปก็ยังรอดมาได้ทุกครั้งมันก็เป็นรถที่แน่นอนว่าตัวถังเนี่ยเก็บน้ำมันได้12 ลิตรซึ่งเราก็วิ่งไปเราก็จะดูที่ไมล์ตลอดถังนึงเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลพอวิ่งไปจริงๆเรามองว่า300 กิโลเนี่ยทำได้แล้วก็วิ่งไปจนถึง300แล้วเราก็รีบเติมปกติแล้วเราจะวิ่งว่า200 โลเนี่ยหาปั๊มเติมแล้วไม่ได้อยากจะเสี่ยงว่าต้องวิ่งไปจนหมดอะไรอย่างนี้หรอกทีนี้เราก็จะมาว่ากันเป็นของแต่งเป็นชิ้นๆนะความจริงเราก็ไม่ได้รู้จักชื่อของแต่งแต่ละชิ้นชัดเจนขนาดนั้นนะขอมาพูดกันตั้งแต่แบบมองเห็นข้างหน้าเลยแล้วกันอย่างเราก็เปลี่ยนมานะเป็นกึ่งวิบากหน่อยวิ่งมา10,000 โลก็เริ่มดอกก็เริ่มไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังวิ่งได้อยู่ความจริงเราก็ชอบแบบรถดำๆรถแบบอาร์มี่หน่อยพี่เอกเคสปีดแนะนำอะไรมาก็โอเคครับพี่เอกอันนี้เวิร์คครับพี่พอใส่อะไรอย่างนี้ไปก็คือมันดูหล่อขึ้นแล้วบางคนเนี่ยเป็นแบบให้ตัวได้นะก็จะเป็นอย่างที่เห็นว่ายกสูงดูเป็นแบบเอนดูโรเลยอ่ะคือเราว่าใส่เข้ามาแล้วทรงดูเท่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากได้รถที่แบบมาลุยๆนะรอบนี้ไม่คุณหนูนะไม่คลาสสิกอะไรมากมายละมาแบบเถื่อนๆเลยเราก็เลยติดตัวนี้เข้ามานะเป็นของเดียโบลัสกรงเหล็กปิดไฟหน้านะมันก็จะเป็นพลาสติกที่แบบแข็งแรงประมาณนึงเลยทำให้รู้สึกว่าแบบดูโหดๆขึ้นหน่อยตรงนี้ก็เป็นที่ติดไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะมีเหมือนกันด้านหลังไฟท้ายก็เหมือนกันนะเป็นธีมเดียวกันเลยตัวคุมโชคนะก็คือเป็นยางอยู่แล้วตรงนี้จะเป็นแบบรู3 รูเจาะให้ดูแบบเก๋าๆดูแล้วก็มาที่กระจกข้างเป็นกระจกข้างที่เรารู้สึกว่ามันมีการตัดแสงดูภาพง่ายดีบางทีแดดแรงๆก็ยังมองเห็นชัดแล้วก็กลางคืนก็ยังสว่างอยู่ตัวเบรกกับตัวกำคัดเป็นจากทาง K-Speed เหมือนกันสายคาดถังนะมันก็จะมีลวดลายที่ดูแบบดุดันเข้ามาหน่อยเป็นของ Diabolas จากทาง K-Speed เช่นกันการล้มก็จะมีตัวเหล็กที่ยึดติดมากับการล้มนะเป็นเรียกว่าการสไลด์ไปก็คือล้มลงไปแล้วก็ยังจับพื้นได้ประมาณหนึ่งจะไม่ทำให้เราสไลด์ไปไกลเกินนะฮะจากที่เขาเคลมไว้รวมถึงตัวขาตั้งด้วยนะจะมีตีนออกมาอันนี้ก็ติดเข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็น่าจะมีตัวครอบถังตัวครอบเครื่องอะไรต่างๆนะที่เราติดมาตรงนี้ด้านข้างของมอเตอร์ไซค์เห็นว่า CL เนี่ยคือเป็น Diabolas เหมือนกันตัวนี้เป็นของ K-Speed เช่นกันความจริงมีของจาก K-Speed ค่อนข้างเยอะเลยพี่เอกก็ออกไอเทมมาหลอกตังค์คนได้เยอะเลยคือแบบเห็นแล้วไม่ติดก็ไม่ได้ด้วยนะหลายๆอย่างก็สวยงามทีนี้มาพูดกันถึงไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์นะเราติดซ้ายขวาอยู่ที่กันล้มนะก็
ก็จะเป็นไฟที่เราสั่งมาจาก Lazada ซึ่งก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าเป็นแบรนด์อะไรนะก็ใช้สะดวกดีมีสวิตช์เปิดปิดเปิดปุ๊บก็สว่างดีแรงดีเวลาเราอยู่ในต่างประเทศบางทีต้องวิ่งกลางคืนเนี่ยก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆแคร้งข้างใต้เนี่ยเป็นของ H2C อันนี้มาจาก Honda เลยคือตอนที่ได้รถเนี่ยก็จะมีเป็นกิฟต์ไวเชอร์อันไหนเราแลกจาก Honda ได้มาบ้างเราก็จะแลกมานะแล้วก็แหลกท้ายเนี่ยเราก็สั่งมาจาก Lazada นะตัวนี้ก็น่าจะเป็นช็อปของใครสักคนเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงนะแต่ดูว่าของเขาแข็งแรงนี่จากโลโก้แบรนด์เขานะก็เป็นทั้งแหลกด้านหลังแล้วก็แหลกด้านข้างซึ่งแหลกด้านข้างเนี่ยเราก็ยึดถังน้ำมันสำรองไว้เลยเวลาวิ่งไปแล้วน้ำมันหมดอะไรเราก็ยังใส่เข้าไปได้อีก5ลิตรก็ถือว่าเติมขึ้นมาได้อีกครึ่งถังอย่างน้อยคุณวิ่งได้อีกประมาณ100โลขึ้นไปแน่นอนถ้าบวกลบจริงๆไม่เจอปั๊มเลย400โลเราเอาอยู่ด้านข้างก็มีใส่กระติกน้ำไปได้ด้วยนะท้ายรถนี่ก็มีเหล็กสำหรับยึดบางทีเราก็เอากล่องเนี่ยใส่ไว้พอเปิดมาก็จะมีช่องต่างๆที่เราตัดเพื่อจะใส่กล้องต่างๆเอาไว้แล้วก็เวลาจะถ่ายเนี่ยก็หยิบออกมาถ่ายได้เลยง่ายๆก็เป็นสไตล์ของเราแหละเราเป็นคนที่ต้องถ่ายทำตลอดเวลาฉะนั้นของการถ่ายทำเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากเราก็จะขาดไม่ได้เลยต้องการความเร็วแล้วก็ต้องการความสะดวกมากๆของแต่งมันก็รอบคันนะทีนี้เรามา พูดกันถึงจุดหนึ่งที่เราไปประเทศจีนมาเนาะแล้วแน่นอนมันหนาวมากอากาศเนี่ยมี-10ถึง-13เลยเราเจอกันแบบค่อนข้างหนักแล้วเราต้องขี่รถกันเป็น100เนี่ยเขาบอกให้คูณกับอะไรเข้าไปนะบางที-10มันอาจจะกลายเป็น-20แล้วกับลมที่อัดเข้ามาแล้วมันหนาวมากๆฉะนั้นฮีทกริปเนี่ยรถคันนี้ไม่ได้มีติดเข้ามาให้ด้วยนะผมติดฮีทกริปแยกอันนี้เป็นไอเทมจาก JP Rider ต้องขอบคุณทาง JP Rider มากนะก็คือเขาส่งฮีทกริปมาให้ผมเป็นฮีทกริปของ Robo คือเราติดแยกได้ติดปุ๊บเข้าไปแล้วก็เป็นตัวพันเนี่ยสามารถพันที่แฮนด์เราเลยแน่นอนว่ามี4ระดับผมใช้ถึงระดับ3นะแล้วก็นานๆตอนที่หนาวมากจริงๆคือใช้ระดับ4คือมันถือว่ารอดอ่ะคือเราก็ไม่ได้ชินนะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์หนาวขนาดนี้มันเป็นยังไงขนาดใส่เสื้อ5ชั้นแล้วมีถุงมืออะไรทุกอย่างครบเนี่ยพอจับไปที่ฮีทกริปแล้วมันร้อนอยู่เนี่ยฮีทกริปตัวนี้ก็สำคัญมากเช่นกันที่ขายไม่ได้เลยหลายๆคนก็น่าจะติดแยกเพิ่มเข้ามาด้วยนี่ก็คือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะก็พ่วงกับแบตเครื่องเลยเราก็สามารถเสียบชาร์จพวกโทรศัพท์มือถือที่แบบติดกับรถมอเตอร์ไซค์ได้ส่วนที่ติดโทรศัพท์มือถือนี่เราก็ใช้ของ Quad Lock ซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ถือว่าไปมาหลายทริปนะลาวเขมรจีนรอบๆไทยเนี่ยเราก็ใช้มาไม่มีปัญหากระเด็นออกอะไรทุกอย่างผ่านการใช้งานหนักเลยเพราะว่ามันเป็น10,000 โลก็จริงแต่มันเป็น10,000 โลที่วิ่งอยู่ใน 4-5 เดือนกิโลมันขึ้นเร็วมากจริงๆแล้วรถตัวนี้เนี่ยถ้ามาเดิมๆเนี่ยท่อก็จะถูกพ่นเป็นสีเงินๆนะแต่ว่าเราก็เอาไปเป็นสีดำแต่ว่าตอนนี้มีร่องรอยการถลอกซึ่งเราก็ไม่คิดจะทำสีใหม่เราชอบเป็นความทรงจำดีเหมือนกัน ไม่รู้ใครเป็นแบบนี้บ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชอบรถเนี๊ยบมากขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้มันเนี๊ยบที่สุดแล้วเพราะเราล้างเพื่อเอามารีวิวให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ดูแล้วก็นึกถึงหลายๆทริปแล้วก็มีความทรงจำกับมันพอสมควรเลยรถคันนี้เนี่ยทำไมเราถึงเลือกใช้นะเรามองว่ารถเนี่ยไม่มีน้ำหนักมากเกินไปออกตัวดีเวลาเราขึ้นไปนั่งเนี่ยมันเป็นรถที่เราค่อนข้างที่จะแบบขยับใช้งานได้สมูทมากๆแล้วก็น้ำหนักเนี่ย190กิโลมัน190แต่พอใช้จริงๆใส่สัมภาระเข้าไปกล่องนึงก็หนักมากๆแล้วกระเป๋าวางลงไปอีกมันก็หนักขึ้นไป220โลก็ยังเป็นไปได้ปกติเราจะใช้แบบถ้าเป็นบิ๊กไบค์เราแบบ220 230แล้วก็เคยใช้ถึงขนาด300มาแล้วก็เหนื่อยพอสมควรมันเป็นรถที่ดีคนละแบบอันนี้เรารู้สึกว่ากระเดิบขึ้นมาจากรถเล็กแล้วเราก็ใช้มันจะจอดจะอะไรมันค่อนข้างสะดวกทางอย่างนี้จะไปได้เปล่าแคบๆไปได้แล้วก็บางทีเจอทางดินเจออะไรอย่างเงี้ยความที่เราอยากนึกจะเป็นสไตล์ Enduro จะสะบัดให้รถแบบปัดไปเลยมันก็ทำได้เราทำด้วยความมั่นใจเพราะว่าเรามีแรงแค่ประมาณหนึ่งไม่ได้เป็นคนมีแรงเยอะหรือว่าไม่ได้เป็นคนมีทักษะการขี่ที่ถูกฝึกมาอย่างเก่งๆเหมือนคนขี่สไตล์ Enduro กันหรือว่าเขาไปเรียนมาเนาะฉะนั้นเราก็อยากได้รถที่เรารู้สึกว่าเราเอาอยู่นะไม่ใช่รถที่แบบมีน้ำหนักเยอะต้องใช้ทักษะเยอะอันนั้นเราก็อาจจะไม่ไหวตอนนี้เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสบายใจกับรถคันนี้เลยโอเคเรามาพูดกันเรื่อง Top Speed กับ ABS ดีกว่าคือเราเคยขี่มาด้วยความเร็วแบบ80 100นึงเนี่ยแล้วบางครั้งต้องเบรกกระทันหันเนี่ย ABS นี่ค่อนข้างทำงานดีมากหลายๆครั้งที่เราแบบอุ๊ยจะพลาดเอาแล้วก็เหยียบเบรกเท้าไปนะแล้วมันก็ตอบตึกโอเคเลยแล้วก็มีโอกาสครั้งหนึ่งที่ ไม่รู้จะพูดดีไหมก็คือเป็น Top Speed นะ Top Speed ปกติเนี่ยเอาพูดตามตรงว่าเราขี่เนี่ยจะอยู่ที่100แล้วเราขี่แบบเร็วเนี่ยจะอยู่ที่120แล้วตอนนั้นเราอยู่บนทางด่วนที่จีนเนาะเราก็ขี่ประมาณ120แหละแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไปเนี่ยในทริปเนี่ยจะเข้าจีนเนี่ยเราต้องเข้าเป็นคณะเพราะไม่งั้นจะไม่สามารถมีไกด์จีนได้ฉะนั้นพอเข้ามาเป็นคณะเนี่ยแน่นอนว่ามีพี่ๆจากประเทศไทยเนี่ยก็
เข้าผ่านจีนมาด้วยกันในทริปพวกเขาทุกคนเนี่ยขึ้นมาบนทางด่วนแล้วหลายๆคนที่นั่นใช้ GS กันแล้วเราต้องขี่ตาม GS ก็ของเขาเครื่อง 1,250 นะของเราเครื่อง 500 ตอนที่เราขี่เนี่ยก็ให้เขาแซงๆก่อนเราไม่ได้รีบแต่พอขี่ไปนานๆเนี่ยก็ไม่อยากเป็นภาระสังคมนะเขาขี่กันเร็วมากพอสมควรเราก็เลยลองบิดไปดูคือทางด่วนจีนเนี่ยต้องบอกว่ารถน้อยแล้วโล่งแล้วทางตรงภูเขาทั้งลูกเนี่ยเจาะทั้งลูกแล้วก็ตรงผ่านทะลุผ่านภูเขาไปเรื่อยๆเราวิ่งลองท็อปสปีดดูจนหมดไมล์นะคือรถคันนี้วิ่งได้ท็อปสปีดอยู่ที่160ทำได้แต่เราไม่ได้รู้สึกถึงอาการสั่นอะไรนะตอนที่เราวิ่งอยู่150แล้วก็โอ้มันวิ่งมา150แล้วเราก็โอ้มันยังได้อีกหน่อยเนาะก็ถึง160แล้วเราก็โอเคแค่นี้พอแล้วก็พ่อแก้วแม่แก้ว ก็ถือว่าเป็นรถที่อยากจะแรงมันก็แรงได้แต่เราก็ใช้จริงๆก็อยู่ที่101กับ120เท่านั้นแหละก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นเราพูดถึงเรื่องข้อดีมาค่อนข้างเยอะแล้วเรามาพูดถึงเรื่องข้อเสียกันบ้างดีกว่ามันก็จะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่เป็นข้อเสียส่วนตัวของผมมากกว่านะไม่ได้ว่ามันเป็นข้อเสียของรถนะเรารู้ว่ารถทำมาเป็นทรงสแคมเบอร์แต่ว่าเราไม่ได้จะใช้แค่สแคมเบอร์นะเราก็ขี่มันไปเป็นทัวริงเลยไปทุกที่ฉะนั้นเราก็อาจจะเลยมีกล่องมีสัมภาระแต่เรารู้สึกว่าบางทีเราก็อยากติดปี๊บข้างแต่ว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้ทำปี๊บข้างอย่างเป็นออฟฟิเชียลออกมาให้ใส่แล้วก็ด้านข้างก็มีท่อสูงด้วยฉะนั้นการที่จะแบบดัดแปลงปี๊บข้างอะไรมาใส่ก็ต้องคิดหนักนิดนึงว่าจะทำยังไงให้มันแบบวันนี้เราอยากจะไปไกลขึ้นเราก็จะแบบอยากติดอะไรเพิ่มไปด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ทัวริงนะแต่ว่าเราใช้เป็นทัวริงแล้วก็สแคมเบิลด้วยเราลุยเข้าไปในดินเราลุยหิมะแล้วเราก็ทัวริงด้วย ซึ่งพอรถมาอยู่กับเรามันก็จะเป็นทุกอย่างให้เรานะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับรถที่ลุยแบบเนี้ยคือมันมีการเข้าสู่เส้นทางดูโรแล้วก็มีความแบบต้องลุยโคลนที่เปียกมากบนพื้นแล้วก็แน่นอนว่าโคลนมันก็สะบัดเข้ามาที่หม้อน้ำพอมันนานเข้าเนี่ยโคลนมันก็แข็งความร้อนมันก็จะขึ้นเราก็ต้องคอยล้างโคลนออกจากหม้อน้ำบ่อยๆการที่เราใช้บางโคลนสูงแบบมันแบบนี้ก็อาจจะเข้ามาง่ายขึ้นด้วยลุคเราชอบแบบนี้เราก็คอยฉีดน้ำล้างเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ร้อนง่ายขนาดนั้นนะแต่เวลามันร้อนเราก็ค่อยมาล้างเท่านั้นเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบคอยจัดการด้วยอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนี้ก็คือกุญแจรถเราไม่รู้ยังไงว่ามันเป็นความคลาสสิกหรือยังไงนะแต่ว่าเขาให้มาค่อนข้างบางในความรู้สึกเราเพราะว่า Honda รุ่นอื่นๆที่เราเคยใช้กุญแจก็ยังหนากว่านี้เราเป็นคนที่ดิบๆเนาะเสียบเร็วๆแรงๆแล้วก็เสียบล็อกคอบ้างนู่นนี่นั่นฉะนั้นการบิดบางทีมีผิดจังหวะบ้างกุญแจงอพองอปุ๊บเรามีกุญแจสำรองเราก็เลยใช้ต่อได้แต่ถ้าเราไม่มีกุญแจสำรองเนี่ยเราลองพยายามใช้มันก็ดัดกลับมาไม่ตรงให้ใช้ได้สักทีเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมกุญแจรุ่นนี้อาจจะบางไปนิดหน่อยสำหรับความรู้สึกเราถ้ามันหนากว่านี้หน่อยก็จะดีนะ บางทีการใช้งานของคนก็อย่างเช่นเราไม่ใช่คนเนี้ยบคนอะไรเราก็ลุยก็รถสแคมเบอร์เราก็ลุยแต่บางคนก็อาจจะเป็นคนดูแลประคบประงมรถมากอีกก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งก็ไม่ใช่แบบที่เราเป็นความพอใจที่เรามีต่อรถคันนี้แน่นอนว่าเราพอใจมากแล้วเราก็ยังจะใช้ต่อไปอีกหลายกิโลแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผ่านมา10,000 กิโลแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวต้องมาmaintenanceกันอะไรกันหน่อยละมาดูแลโซ่มาดูแลจุดต่างๆที่สึกหรอซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรส่งสัญญาณมาให้เรารู้สึกว่ามีจุดไหนที่สึกหรอนะแต่ว่าแน่นอนเราจะเดินทางไกลเราก็อยากจะให้รถเราอยู่ในสภาพที่แบบดีที่สุดตลอดอยู่แล้วซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่เราได้มาแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับมันนะที่มันไปกับเราหลายที่มากแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆที่เราได้ไปลุยกันและหลายครั้งผมจะต้องออกเดินทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาจาก CL 500เลยเพราะว่ามันเป็นรถที่อยู่ในบ้านผมแล้วผมไว้ใจมันมากที่สุดในเวลานี้ก็เลยพอจะนึกจะไปที่CL แล้วกันมันก็เลยไป10,000 โลเร็วมากๆแล้วมันก็รอดมาด้วยกันหลายๆที่คือรถคันนี้เป็นรถที่ขับขี่ได้ง่ายแล้วก็สนุกอยากให้ทุกคนลองมาขี่นะเราจะรู้ว่าทำไมผมถึงชอบ CL 500และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะเข้าศูนย์เนี่ย Honda Big Wing นี่ก็มีหลายสาขามากๆเลยจะเช็คระยะอะไรยังไงก็สบายๆราคาก็เป็นมิตรของแต่งก็มีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะในแบบที่เราชอบตรงตามคอนเซปต์ CL 500 A Reflection of You คิดว่าใครที่กำลังมองหารถสักคันที่แบบเครื่องระดับกลางๆแล้วก็ไม่ได้อยากได้ระบบไฟที่มันแบบไฮเทคไปมากจนแบบชาวบ้านไม่สามารถซ่อมได้เวลาเราไปต่างถิ่นเนี่ยรถ CL นี่ก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่จุกจิกเลยแล้วก็มันเป็นโซ่มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่บางครั้งชาวบ้านเห็นบิ๊กไบค์ก็ไม่อยากซ่อมแล้วบางทีไปต่างเมืองหรือว่าไปประเทศอื่นแต่พอเขาเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนอะไรมากเนี่ยมันก็พอที่จะซ่อมได้นี่นาเขาก็อาจจะพอช่วยซ่อมได้จุดนั้นจุดนี้รู้สึกว่าเป็นรถที่คล่องตัวแล้วก็เอาไปใช้เดินทางไกลได้สะดวกซึ่งจริงๆถ้าเราใจถึงเนี่ยเวลาเราต้องตามรถรุ่นใหญ่อะไรยังไงอย่างที่ผมไปมาเนี่ยคือมันไม่ใช่ปัญหาหรอกเราไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกรถคันเล็กจังเราจะวิ่งตามกันนั้นเหนื่อยไหมมันไม่ใช่ประเด็นหรอกจริงๆคนเราวิ่งกัน100 เดียว120เท่านั้นแหละนอกจากจะมีช่วงเวลาบ้าเลือดแค่เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละที่เราจะวิ่งกัน
เร็วเกินลิมิตแบบนั้นนะแต่มันไม่ใช่ตลอดทั้งทริปอยู่แล้วฉะนั้นการวิ่งก็ไม่ควรวิ่งเร็วเกินไปหรอกมันอาจจะมีบ้างแหละที่เราจะทดสอบรถแต่ว่าทุกครั้งก็ต้องความปลอดภัยมาก่อนมันไม่มีรถที่ดีที่สุดหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่การขับขี่ว่าเรารู้สึกว่ารถคันไหนที่เราเอาอยู่ขี่อย่างมีสติอย่างความปลอดภัยเนี่ยเอามาเป็นจุดแรกของการเดินทางเพราะมันจะทำให้เราเดินทางกันได้แบบนานที่สุดไกลที่สุดเท่าที่เราอยากจะเดินทางก็นี่ครับ CVL 500นะใครที่กำลังมองหาอยู่ก็จัดไปได้เลยสำหรับผมก็รถคันนี้สอบผ่านแน่นอน